ครับผมเจมส์ริวเจมส์ริวไฟอกุศลเมื่อไฟกิเลสไฟทุกข์ไฟอกุศลมันดับลงไปแล้วจิตใจก็สงบเยือกเย็นนะพอเราในปัจจุบันนี้พอเรามีศรัทธามีพระสงฆ์องค์เนรแล้วก็มีวาสุปฏิกาได้มาอยู่ที่วัดเราเนี่ย400 กว่าคน400 กว่าคนมีพี่เป็นโยคีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะรวมแล้ว200 กว่าคนนะเป็นพระเนนไม่ชีโยคีประจำก็ประมาณ200 คนรูปคนนี่ญาติโยมมาอีกนะญาติโยมก็จะได้มาทำกิจกรรมสวดมนต์ให้เป็นมหากุศลเป็นมงคลชีวิตคงจะมีมากถึงอาจจะเป็น500 กว่าคนขึ้นไปนะว่าเรานะในช่วงโอกาสปีพุทธศักราช2568นี้ว่าเรามีสถิติตั้งแต่วันที่1 มกราคมจนถึงวันที่31 ธันวาคมนะมีผู้อยู่เป็นผู้ที่มาอยู่ในวัดเนี่ยพระภิกษุเดือนมกราเนี่ยพระภิกษุ3อาคันตุกะเข้ามาวัดเรานี่3 รูปอุปสมบทพระภิกษุ2 รูปแล้วก็มีโยคีชายชาวไทยที่มาปฏิบัติ35 คนโยคีหญิงไทยมาปฏิบัติ204 คนนักปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศชาย30 คนชาวต่างประเทศหญิง35 คนในปีเดือนมกราปีนี้มีประชากรที่มาประจำกิจกรรมในวัดเราเนี่ย309 คนนี่ไม่นับพระภิกษุในวัดนะภิกษุในวัดสามเณรในวัดและแม่ชีในวัดแม่ชีโยคีนี่เฉพาะที่ผู้ที่เป็นอาคันตุกะจรมาที่วัดเราเดือนกุมภามีภิกษุ4 รูปมีภิกษุบทสมบทใหม่3 รูปนักปฏิบัติธรรมชายชาวไทย36 คนนักปฏิบัติธรรมชาวไทยหญิง242 คนชาวต่างประเทศชาย29 คนชาวต่างประเทศหญิงนี่45 คนรวมแล้ว359 คนนะ
ในเดือนมีนาคมมีพระภิกษุอาคารุกะ8 รูปมีภิกษุมาอุปสมบทใหม่9 รูปบวชแม่ชี1 ท่านโยคีชาย116 คนโยคีหญิง254 คนต่างประเทศชาย29ต่างประเทศหญิง44รวมแล้ว461 คนในเดือนเมษายนภิกษุอาคานุกะมี15 รูปภิกษุอุปสมบทใหม่มี25 รูปสามเณร59 คนพระสามเณรในบวชพระฤดูร้อน59โยคีชายมี74 คนโยคีหญิงมี444 คนจากประเทศชายมี40 คนต่างประเทศหญิงมี53 คนรวมแล้วเดือนเมษายนมีประชากรที่มาเข้ามาปฏิบัติว่าเรามี710 คนเดือนพฤษภาคมมีภิกษุอาคารุกะ9 รูปมีภิกษุอุปสมบท17 รูปสามเณรอุปนปัชฌาย์2 รูปโยคีชายไทย77โยคีหญิงไทย369ต่างประเทศชาย23ต่างประเทศหญิง33ค่ายธรรมะภาวนาเด็กเยาวชน433 คนรวมเป็นทั้งหมด963 คนเดือนมิถุนายนมีภิกษุอาคารุกะ14 รูปแล้วก็ภิกษุอุปสมบท7 รูปบวชแม่ชี1 คนชาวไทยชาย41 คนชาวไทยหญิง230 คนนักปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศ27ชาวต่างประเทศหญิง30นักเรียนโรงเรียนต่างๆเข้ามาเข้าค่ายธรรมภาวนานี่ 1,161 คนรวมแล้วมีประชากรที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่ว่าเรานี่ 1,511 คนเดือนกรกฎาคมเนี่ยภิกษุอาคานุกะมี2 รูปภิกษุบวชใหม่11 รูปมีแม่ชีบวช1 ท่านนักปฏิบัติธรรมชาวไทย48นักปฏิบัติธรรมชาวไทยหญิง402ต่างประเทศชาย41ต่างประเทศหญิง55แล้วก็โรงเรียนเยาวชนเข้าค่ายธรรมภาวนา548 คนรวมประชากรที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดเราเดือนมิกรกฎาคมนี้ 1,108 คนเดือนสิงหาคมมีภิกษุบวชใหม่2 รูปมีบวชแม่ชี19 ท่านเพราะเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เราบวชแม่ชีทำดีเพื่อแม่นะเดือนที่สิงหาแล้วก็ต่างชาติคนไทยชาวไทยชายมีปฏิบัติ37ชาวไทยหญิงมี262แล้วก็ไม่ใช่276แล้วก็ชาวต่างประเทศชาย20ชาวต่างประเทศหญิง35เด็กนักเรียนเยาวชนเข้ามาปฏิบัติธรรมนี่711 คนรวมเป็นประชากร 1,102 คนนะในเดือนกันยายนเนี่ยมีภิกษุอาคานุกะ1 รูปบวชแม่ชี1 คนชาวไทยชาย36 คนชาวไทยหญิงมี262 คนต่างประเทศชายมี24ต่างประเทศหญิงมี35เด็กเยาวชน282รวมเป็นผู้มาเข้าปฏิบัติธรรมวัดเรานี่641 คนนะเดือนตุลาคมเนี่ยพระภิกษุอาคานุกะมี20 รูปที่เป็นภิกษุพระนิสิตที่ระดับปริญญาโทปริญญาเอกมาปฏิบัติวิปัสสนาที่วัดเรานะ20 รูปภิกษุอุปสมบทมี2 รูปบวชแม่ชี1 ท่านโยคีชาย31 คนโยคีหญิง339 คนต่างประเทศชาย31ต่างประเทศหญิง58
เด็กเยาวชนมี90 คนเนี่ยเดือนนี้มีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมเรามี572 คนเดือนพฤศจิกายนเรามีภิกษุอคันโลกะ8 รูปภิกษุบุสมบทใหม่8 รูปแล้วก็มีชาวไทยชาย36ชาวไทยหญิง350ต่างประเทศชายมี30ต่างประเทศหญิงมี44รวมแล้วมี476 คนไม่มีเยาวชนใครภาวนาเดือนธันวาคมเดือนนี้นะมีชาวไทยมีภิกษุอคันโลกะ7 รูปภิกษุบวชใหม่8 รูปแล้วก็มีชาวไทยชาย49ชาวไทยหญิง433 คนต่างประเทศชายมี22ต่างประเทศหญิงมี45รวมเป็นผู้ที่เข้ามาปฏิบัติในเดือนธันวานี่564 คนรวมทั้ง12 เดือนเนี่ยมีภิกษุอคันโลกะ91 รูปภิกษุบวชใหม่94 คนสามเณรบวชใหม่บวชครับพระเณรบวชพระฤาษีหรือบวชใหม่61 รูปบวชแม่ชีมี24 ท่านแล้วก็มีชาวไทยชายมี616 คนชาวไทยหญิงมี 3,807 คนต่างประเทศชายมี346ต่างประเทศหญิงมี512เด็กเยาวชนเข้าค่ายธรรมนามี 3,225 คนรวมสถิติปีนี้นะคนที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดเราเนี่ยมี 8,776 คนนะ 8,776 คนเนี่ยคือสถิติ1 ปีเนาะ1 ปีเนี่ยในปีนี้มีภิกษุอยู่จำพรรษาที่วัดเราเนี่ย63 รูปนะภิกษุชาวไทย58 รูปภิกษุทางประเทศ5 รูปมีพระภิกษุสัญชาติจีน3 รูปมาเลเซีย1 รูปฮ่องกง1 รูปนะภิกษุณี2 รูปสามเณร13 รูปแม่ชี34 ท่านวัดในศิษย์วัดและอารามเอกชน39 คนรวมแล้วมี151 รูปคนแต่ถ้านอกพรรษาภิกษุจำพรรษานอกพรรษานี่59 รูปภิกษุณี2 รูปสามเณร13 รูปแม่ชี34 รูปโยคีปฏิบัติธรรมประจำ33 คนพนักงานขับรถ3 คนนักการและคนงาน6 คนรวมประชากร150 รูปคนในช่วงนอกพรรษาเนาะนี่ก็จะขอขยายชาวต่างชาติที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่บ้านเราตลอดทั้งปีนี้มีชาติอะไรบ้างนะมีชนชาติจีนแผ่นดินใหญ่นะมี378 คนชาวเยอรมันมี52 คนชาวฝรั่งเศสมี48 คนชาวประเทศอเมริกามี46 คนสหรัฐอาณาจักรมี28 คนประเทศออสเตรเลียมี20 คนประเทศสเปนและไต้หวันมีอย่างละ18รัสเซียมี16อิตาลีเซาท์โคเรียเกาหลีใต้นะมีประเทศละ15 คนมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศละ14 คนแคนาดาฮ่องกงญี่ปุ่นและพม่าเมียนมามีประเทศละ11 คนสหรัฐโปแลนด์มี10 คนไอซ์แลนด์และเม็กซิโกประเทศละ9 คนเวียดนามมี8 คนเนเธอร์แลนด์มี7 คนเบลเยียมมี6 คนอาร์เจนตินาสวิตเซอร์แลนด์ตุรกีประเทศละ5 คนนะ
เช็กรีพับลิกอิสราเอลศรีลังกาประเทศละ4 คนออสเตรียบราซิลคัมพูเดียกัมพูชานะโคลัมเบียไม่ใช่กัมพูเดียโคลัมเบียเดนมาร์กนอร์เวย์โรมาเนียและยูเครนประเทศละ3 คนชิลีเอสโตเนียฮังการีอินเดียเซอร์เบียนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์โปรตุเกสประเทศละ2 คนมีประเทศละ1มีบุลแกเรียเอกวาดอร์อียิปต์ฟินแลนด์กรีกอิหร่านลาวรัสเซียลิเกสไตน์ลิทัวเนียลักเซมเบิร์กมาเก๊าเนปาลซาอุดิอาระเบียเซาท์แอฟริกาสโลวีเนียและวานูอาตูนี่ประเทศละ1 คนรวมคนต่างชาติมาปฏิบัติธรรมที่บ้านเราเนี่ยปีนี้858 คนนะ858 คนแล้วก็เฉลี่ยสถิติผู้ที่มาปฏิบัติ7 วันถึง10 วันเนี่ย445 คน11 วันถึง20 วันนี้มี167 คน21 วันถึง30 วันมี186 คน40 วันอัพขึ้นไปมี60 คนนะรวมแล้วตั้ง858 คนนี้มาจาก62 ประเทศนะ62 ประเทศทั่วโลกแบ่งเป็นชาย346 คนเป็นหญิง512 คนนะประชากรชาวต่างชาติมาที่บ้านเรานี่มีถึง62 ประเทศทั่วโลกนะ62 ประเทศนี่คือสถิติผู้ที่บ้านเราได้ให้การดูแลรับรองนะที่เราได้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2เป็นเรียกว่า Northern Insight Meditation Center เนี่ยบ้านลำเปิงตะโบธารามเนี่ยมีชาวต่างชาติมีถึง858 คนนะชาวไทยมีเท่าไหร่นะ8,000รวมทั้งชาวไทยและต่างประเทศนี่8,776 คนนะนี่เราสถิติเนาะแต่เรายังไม่ได้แถลงรายรับรายจ่ายเนาะเพราะว่ามันยังไม่พร้อมเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นประโยชน์สิ่งที่เราทำมันก็มีประโยชน์นะมันเหมือนกับที่พอเรามาอยู่กันที่นี่แหละมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดนะรวมไปถึงต่างประเทศต่างทวีปนี่นะก็มีคนมาปฏิบัติที่บ้านเรานะบ้านเราเป็นนานาชาตินะหลากหลายเชื้อชาติมีถึง62 ประเทศทั่วโลกมีทั้งทวีปอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้ยุโรปออสเตรเลียเอเชียเรานะน้อยใหญ่แต่ส่วนมากก็เป็นพี่น้องชาวจีนนะที่มาปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะอันนี้ก็เราต้องเปิดใจให้กว้างเราเผยแพร่ศาสนาพระพุทธศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้พระสงฆ์ได้เผยแพร่พระพุทธศาสนาปัจจารถะภิกขเวจาริกังเนาะจงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่คนหมู่มากเพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากนะนี่ไปเผยแพร่เนี่ยก็
เผยแพร่แก่คนที่ไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ให้เขามีพระพุทธศาสนานะเผยแพร่ในสิ่งที่เขาไม่รู้ให้เขารู้แต่ปัจจุบันนี้นะอาจารย์ก็ไม่ได้ออกไปเผยแพร่ต่างชาติต่างประเทศเพราะว่าหมอเขาขอร้องห้ามเราออกเดินทางไปต่างประเทศเพราะว่ามันเป็นอันตรายเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบนี่แหละนั่งบนเครื่องบินนานๆก็อาจจะอันตรายได้ความดันที่เกิดจากการเดินทางเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะแต่คิดว่าในปีหน้านี่เนาะเราก็คงจะได้รับความให้หมอคันก็จะคงจะให้เราออกจากต่างประเทศได้เนาะจะไปนมัสการสังเวชนียสถานที่อินเดียก็ไปไม่ได้ไปเมืองจีนไปเวียดนามก็ไปไม่ได้แม้จะขอนิมนต์แต่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสี่ยงถ้าเราไปต่างประเทศนั้นมันก็เสี่ยงอันตรายนะแต่นี้ยังดีในที่เรายังมีลูกศิษย์ชาวต่างชาติมาวัดเรามาถึงเราเนี่ยให้เราได้มาให้เราได้ทำกิจน้อยใหญ่ณที่วัดเพื่อเป็นประโยชน์สุทธิผลให้เกิดความเจริญไพบูรย์ในพระพุทธศาสนาเมื่อกี้นี้อาจารย์ก็ไปที่มูลนิธิศูนย์วิปัสสนาเชียงใหม่ที่อำเภอสันป่าตองนะที่ตำบลยูวาโยมผู้ชายโยมบาศกบาสิกาล้วนๆสอนกรรมฐานกันได้นะเป็นศูนย์กรรมปฏิบัติธรรมสอนกรรมฐานกันมาเป็น20 กว่าปีแล้วเป็นคณะลูกศิษย์ของคุณแม่สิริกลิ่นใจสายลูกศิษย์ทางภาคเหนือเนี่ยท่านก็ได้เปิดสอนวิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐาน4เอาไว้สำหรับศรัทธาญาติโยมชาวบ้านเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างนี้นะเป็นคนที่ไม่อยากเข้าวัดหรือว่าไม่สะดวกที่จะมาวัดเขาก็ออกไปอยู่ในพื้นที่ที่มูลนิธินี้ศูนย์นี้ประกาศเผยแพร่ธรรมด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่นะแต่ปัจจุบันนี้โยมผู้หญิงอาจารย์สิริพรไม่สบายมันก็เป็นโรคเดียวกับอาจารย์นี่แหละเป็นสโตรกโยมถึงขนาดที่ว่าเส้นเลือดแตกนะเรานี่เป็นแค่เส้นเลือดตีบแต่โยมเป็นเส้นเลือดแตกเลยอาการหนักกว่าเราหนักกว่าอาจารย์อีกนะก็น่าสังเวชใจนะว่าคนเราเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะก็ต้องขอบคุณนะคณะลูกศิษย์ดวงหาศรัทธาญาติโยมนะวันนี้เราจะได้ทำบุญด้วยกันนะจะขอเชิญคณะสงฆ์เราคณะสงฆ์เราแล้วก็เชิญคณะโยคีชายโยคีหญิงแล้วก็โยคีต่างประเทศทั้งชายหญิงนะมาร่วมกันจุดประทีปจุดเทียนบูชาเป็นเขาเรียกว่าเทียนนี่เขาเรียกว่าเทียนสืบชะตานะเทียนสืบชะตาและสะเดาะเคราะห์กับเทียนที่จุดเพื่อเป็นเมตตามหานิยมโชคลาภอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเขาจะให้พวกเราช่วยกันจุดเป็นตัวแทนของคณะผู้มาสวดมนต์นะ37 21เล่ม21เล่มนะทั้งแล้วก็เราก็จะจุดเทียนประทีปนะจุดประทีปรอบพระธาตุเจดีย์นะนี่ได้รับการหาประทีปจากคุณโยม
ธัญรัตน์ธวัฒน์มงคลศักดิ์ได้มาเอามาจุดให้แก่คุณโยมมรณีวรากิจในช่วงวันเกิดเดือนนี้วันนี้ในวันที่31นะแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันจุดนะช่วยกันจุดมีประทีปเป็นจำนวนเป็นพันนะก็พวกเราช่วยกันจุดเอาเท่ากับอายุของเราก็แล้วกันหรือว่าคุณพ่อ21คุณแม่12ก็ได้นะช่วยกันแบ่งกันจุดสัก5 ดอก7 ดอกนะประทีปเมื่อเราจุดประทีปกันแล้วเนี่ยก็ต้องเมื่อมันจะใกล้เราจะช่วยกันจุดตอนที่จะใกล้ขึ้นปีใหม่นะจุดเทียนจุดประทีปมาเฉลิมฉลองปีใหม่เข้าดาวกันนะก็พร้อมกันเมื่อจุดกันเรียบร้อยแล้วก็ให้มันเท่าทันเวลาที่เข้าดาวนั่นแหละนะแล้วเมื่อเราสวดมนต์จนถึงเวลาเข้าดาวเราก็จะสวดสยามงคลคาถาไปด้วยกันนะแล้วก็หลังจากขึ้นปีใหม่แล้วก็สวดมนต์ต่อนะสวดมนต์บทมหาสันติงหลวงสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่นะร่วมกันสวดมนต์ด้วยกันนะเพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมแบบเป็นกิจนิมนต์นะเป็นกิจกรรมที่เราสมัครใจนะเราสมัครใจใครจะอยู่จนถึงเที่ยงคืนหรือตี 1ก็ได้ตี 2ก็ได้ปฏิบัติไปจนถึงเช้าวันใหม่ของพรุ่งนี้ก็ได้นะเราจะได้รวมกันทำกิจกรรมน้อยใหญ่นี้ไปด้วยกันนะถ้าใครสามารถอยู่ได้ก็อยู่ใครอยู่ไม่ได้ก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะแต่อย่างน้อยที่สุดก็ให้มันผ่านปีใหม่ไปให้ได้เนาะเข้าดาวผ่านปีใหม่ไปให้ได้ขึ้นสู่ปี2569นะปีใหม่วันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะเป็นวันพฤหัสวันพฤหัสเป็นปีใหม่เป็นวันพฤหัสบดีวันขึ้นปีใหม่วันที่1 มกราตรงกับวันพฤหัสบดีนะณปัจจุบันนี้เรามีชาวต่างชาติที่อยู่ว่าเรานี้มีทั้งหมด11 ชาตินะมีชาวแคนาดาเป็นชาวจีนชาวอเมริกาชาวฝรั่งเศสแล้วชาวเยอรมันชาวเป็นคนอังกฤษเป็นคนเกาหลีเป็นคนออสเตรียเป็นคนออสเตรเลียแล้วก็เขตปกครองพิเศษฮ่องกงและไต้หวันนะก็มี9 ประเทศกับ2 ดินแดนนะที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่ว่าเราณปัจจุบันนี้นะมี9 ประเทศ2 ดินแดนนะอันนี้ก็จะเป็นมหากุศลเป็นมงคลแก่เราทั้งหลายในโอกาสนี้ก็เราจะได้เริ่มกันเวลาสัก4 ทุ่มนี่นะตอนนี้ก็จะใกล้กับ4 ทุ่มละเราจะได้มีโอกาสทำกุศลกรรมที่ดีงามร่วมกันนะ
ตอนนี้3:53 นาทีเอาเป็น3:55 นาทีเนาะ21:55 นาทีเริ่มกิจกรรมนะขอนิมนต์พระเรานะเข้ามาในสถานที่ในวิหารเนาะขอเจริญพรเชิญแม่ชีโยคีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะนั่งตามบริเวณในวิหารสารบาตรเราจะใช้วิหารสารบาตรนี้เป็นที่ร่วมกันสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ไปด้วยกันนะเอาอาสนะมาวางอาสนะอาสนะบางท่านจุดเทียนประทีปจุดที่โน่นเราจะทำพิธีจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์สามเณรเจริญพรแม่ชีโยคีนั่งคุกเข่าพนมมือบูชาพระรัตนตรัยเนาะอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังฆังนามามิหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพภาคะ
นะมะการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอัญชลีขอให้ทุกท่านนั่งคุกเข่าพนมมือนะครับอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอภิวาทอัญชลีวันทาอัญชลี
สิริวัโนมาพระมหานาโมถือว่าใหม่แล้วขอเชิญนักปฏิบัติธรรมที่เป็นชาวไทยเราเป็นอุบาสกอุบาสก2 ท่านอุบาสิกา2 ท่านนะเข้ามาในวิหารนี้เนาะเข้ามาจุดเทียนเข้ามาจุดเทียนบูชาจุดเทียน10 สตางค์นะอุบาสก2 ท่านอุบาสิกา2 ท่านบาสิกป้าแสงจันทร์คนมานี้เหมียวอยู่ไหมอยู่เข้ามาช่วยเป็นตัวแทนตัวแทนต่อไปเป็นตัวแทนของต่างโยคีต่อสังชาตินะเป็นคณะศิษย์ที่มาจากแคนาดาแอนเดรีย please come in the for Andrea China เนี่ยLiu from USA Mr. Kenneth a friend Christopher German Konstantin Beatrice Julian Korea Mr. Kim Chong-bong Austria Mr. Gerhard Australia Charlotte and Hong Kong Russia ไทเปไต้หวันชูชงเหยียนยังเหลือไหมครบหรือยังเทียนมีกี่เล่มเหลือไม่กี่เล่มเหลืออีก2 เล่มนะ
จับด้วยกัน together hold it together hold it togetherขอนิมนต์เราท่านอัญชัยขึ้นชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตราคาชันตุเทวตาขอเชิญเหล่าเทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้สัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคขทังจงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนีสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตาเตจันตริเควิมาเนขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดีและภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือเขายอดและเขาขาดในอากาศก็ดีที่เปรเทจะคาเมตรวนาคาเนอารามวัทุมหิเขตเตในเกาะก็ดีในแว่นแคว้นก็ดีในบ้านก็ดีในต้นพฤกษาและป่าช้าก็ดีในอารามก็ดีในที่ไรนาก็ดีภูมิมาจยันตุเทวาชาราธาราวิสเมยาขาคันทัพนาคายาคนทันและนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบกและในที่อันไม่เรียบราบก็ดีติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ
ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียงจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้คำใดเป็นคำสอนของพระมุนีผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลายจงสนับคำนั้นแห่งข้าพระเจ้าธรรมสวนกาโลอายัมภาทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรมธรรมสวนกาโลอายัมภาทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรมธรรมสวนกาโลอายัมภาทันตาดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิโยจักขุมาโมหมลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุมาโตวิมุตโตมาลาสปะสามินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันเจ้าวินัยกันจัตตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาเจ้าวินาศเมนตุธัมโมทโยโยวิยตัสสะสัตตุสัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคังนิญญานิโกธัมมัทราสัทธาริสัทธาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปทารัง
อุปัสสันตถาหังตันเตชัสสาเตชัยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสันตังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงทันเตชัสสาเตชัยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมตุสัมพุทเทอัตถวิสัญจะทวาทัสสัญจะสหัสสเกปัญจะสัตตสหัสสานินามามิติลสาอหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนันามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสตโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิสติสหัสสเกทัสสะสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังกันจะอาทะเรนันามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสะโตสัมพุทเทนะวุตตรัสสเตอัตตจัตตาริสสหัสสเกวิสติสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนันามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสัสสวาคาตัสเสวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธัสสีลทิติโนนะโมโอมาตยารัตทัสสะรัตนันตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวันโทตยัสสะปินะโมการัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏทวานะโมการานุภาเวนะสุวันทิโหนตุสัพพัทธานะโมการาสเตเชนะวิหิมมิโหมิต
ชวา เปิดมังคลสูตรนะ เอวเมสุตังสมัยยังภคะวาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินติกาสะอาราเมสักโค อัญญตราเทวตาอภิกันตายรัตติยาอภิกันตวันนาเกวรกัปปังเชตวนังโอภาเสตวาเยนะภคะวาเตนุปัสสังกามิอุปัสสังกามิตวาวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภคะวันตังอาทายะอาชภาสิภาหูเทวามนุษย์สาจะมังคลานิอาจินตยุงอากังขมานาโสตทานังโพหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะภาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจัปปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิบปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตธารัสสะสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัตชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันทิจักตัญยุตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมัสสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัตถัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังอุตตัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกรรมปฏิอโศกังวิรัชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาติสานิกัตตวานาสัพพันธรรมปราชิตาสัพ
พันธโสทิงขันฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ ยานิทัพพุตานิสั ส ม มาคตานิบุมมานิวายานิวะอันตริเกสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสาเมตาสัพเพเมตตังกโรธรรมานุสิยาปชายทิวาจารัตโตจหารันติเยหริงตัสสมาหิเนรักขัตถาปมันตายังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปานิตังนโนสมังอัตติตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขยังวิราคังอมตังปานิตังยะทัสชัคคาสักกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสัมมัตถิกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยัมพุทธเศรษโธปริวันนยิสุจิงสมาธิมานันตาริกันยมาหุสมาทินาเตนะสัมโมนาเวชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคาราอัตถสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภารานิอิตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตัมมัสสะสานันมิเตปัตติปันตาอมตังวิไคหารัตถามุทธานนิพุติงพุนชมานาอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัตถินตักขีโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโยตถุปะมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติธรรมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติธรรมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติปุตตะปะมัตตานาเตภวังอัตถสมาธิอัน
ติธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุสหาวัสสะทัสสะนัสสัมปทายตายัตสุธรรมาชัยตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีรับพตังวาปิยทัตติกินจิจโตหปาเยหิจวิปปมุตโตชะจาพิธานานิอภาโภกาตุงอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายะเจตสาวาอาภาโพโสตัสสะปฏิชะทายะอาภาพตาทินทปทัสสะวุตตายธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุวันนับปะคุมเพยถาพุสิตาเคอิมหานามาเสปธรรมัสสมิงคิมเมตทุปะมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทธเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุวโรวรัญญูวรโทวราหะโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทธเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุขีนังปุรานังนาวังนันทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณหิฉันทานิปันปิธีรายถายัมปทิโปอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิภูมิมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษย์สัพพุชิตังพุทธังนามัสสามัสสุวัตติโหนตุยานิทัพพุตานิสัมมาคตานิภูมิมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษย์สัพพุชิตังธัมมังนามัสสามัสสุวัตติโหนตุยานิทัพพุตานิสัมมาคตานิภูมิมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษย์สัพพุชิตังสังฆังนามัสสามัสสุวัตติโหนตุกรณียมันตะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสัมเมจจะสัก
โกอุชุจะสุอุชุจะสุวัจโจจะสมุทโธอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกินโจจะสัลลหุกวตติตันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปกินโภกุเลสุอนันุคินโทนะจักขุนทังสมาจเรกินจิเยนาวินโยปะเรอุปวัฏไทยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานโพตัตติตัสสาวาทาวราวาอนวเสสาทิคาวาเยมหันตาวามัชชิมารัสสกาปอนุกัตถุราทินทาวาเยจาทินทาเยจทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตานปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยตกัตถจินังกินจิพยาโลสนาปฏิคันสัญญานันยมันยัสสะทุกขมิจฉัยยะตังยถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพเตสุมานัสสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานัสสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวรังอาสาทัตทังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคัตมินโทเอสังสติงอทินเถยพรหมเมตังวิหารังอิธัมมาหุติเทนจานุปคัมมศีลวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเขทังนะหิชาตุคัพพาสัยยังปุณเรติเตวิโรปะเคหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมสัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโพตมะเกจิจะอปาทังเกหิเมเมตังเมตังทิปาทังเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังพาหุปเทหิเมมามังอปาทะโกเหงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิพาหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพพัทธารานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคัมมาอัปปมาโนพุทโธอัปป
มาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอาเหเวชิกาสัตตปัฏฐิอุณนานาภิสัลลภูมุสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกัมมันตุโพธนานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังเปิดที่หน้า66อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหุริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัญจักขุนตาวิหาเรทิวัสังเยพรหมนาเวทคุสัมพัทธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจารติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริตวันโนปัทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัญจักขุตตาวิหาเรมุราติงเยธรรมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรวาสมักกัปปะเยติอัตติโลเกสีลคุณโนสัจจังโสชัยยนุตถยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัชชิตวาธัมมภรังสริตตวาบุพเกชิเนสัจจะพลมวัสสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปัฏฐาปัตตนาสันติปาทาอวันจันนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกัมมัสสหัสสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิกขิวัชเชสิโลลสการิสานิอุทธกังปัตตวายถาสิกขิสัจเจนะเมสัมโนนัตถิเอสาเมสัจจปาลมิติ
เอวเมสุตังเอกัง สัมมายังภะคะวาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนอนาถเป็นเดกัสสะอารามเมตราตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพัทธันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตัทธโวจะอุตตมุพังภิกขเวเทวาสุรสังฆาโมสัมมุปปัจจุโยอโหสิอัตถโคภิกขเวสักโกเทวานามินโทเทวาตาวติงเสอามันเตสิสัจเจมาริสาเทวานังสังฆามัคคาตานังอุปัชเชยยังพยังวาสัตวาโลมาหังโสวามะเมวัตตัสสมิงสามาเยทัจจักขังอุนโลเกยาธรรมมังหิโวทัจจักขังอุนโลกายตังยัมภวิสติยังวาทัพปิตัตตังวาโรมหังโสวาโสปะหิยิติโนเตเมทัชชักขังอุลโลกยาทะอาทะปัจฉาปฏิสัทเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาทะปัจฉาปฏิสหิโวเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกายตังยัมภวิสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยิสติโนเจปัชชาปฏิสะเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาทะวดุนัสเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาทาวรุณนัสสหิโวเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาตังยัมภวิสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยิสติโนเจวรุณนัสสัทเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาทะอัฏฐอิสานัสสะเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาทะฐานัสสหิโวเทวราชัสสัทธชักขังอุลโลกยาตังอัมภวิสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโสมหังโสวาโสปะหินยิสติติตังโคปนาภิกขเวสักกัสสวาเทวานามินทิสัพชักขังอุลโลกยตังปัจฉาปฏิส
สวาเทวราชัสสะทัจฉักขังอุลโลกยตังวรุณนัสสวาเทวราชัสสะทัจฉักขังอุลโลกยตังอิสานัสสวาเทวราชัสสะทัจฉักขังอุลโลกยตังยัมภเวสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหินเยธาปิโน โนปิปะหิตเยทัตตังกิสเต ตุ หุ สัตโตหิ หิ เม ภิกขเวเทวะนามินโทอวิตาราโคอวิตาโทโสอวิตาโมโหพิรุชัมพิวุตราสิปารายิติอาหันจะโคภิกขเวเอวังวัฏามิสเจตุมหากังภิกขเวอรัญญคตานังวาลุกขโมลคตานังวาสุญญาคาลวะคตานังวาอุปัชชัยยพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวามะเมวัตตัสสมิงสมัยเยอนุสเรยยาถาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมะมังหิโวภิกขเวอนุตตรตังยัมภเวสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิตยิสสติโนเจมังอนุสลัยยาถาอัฏฐธรรมังอนุสลัยยาถาวาคาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติทุมมังโวยโพภิกขเวอนุสารตังยัมภเวสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหินยิสสติโนเจธัมมังอนุสลัยยาถาสังฆังอนุสลัยยาถาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติคังหิโวภิกขเวอนุสรตังยัมภวิสติพยังวาสัมปิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยิสติตังอิจะเทตุตถาคโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวิตราโควิตโทโสวิตโมโหอภิรุอัจฉัมพีอนุตตราสีอปารายิติอิทัมโวจะภควาอิทังวัตตวานาสุขโตอาทาปรังเอตทะโวจะสัทธารัญเยลุขโมเลวะสุญญาคาเรวะภิกขเวอนุสเรทาสัมพุทธังพยังตุมหากโนสิยาโนเจพุทธังสรัยยาทาโลกเทธังนราสัพพังอัฏฐธรรมังสรัยยาธานิยานิกังสุเทสิตังโนเจธัมมังสรัยยาธานิยานิกังสุเทสิตังอัฏฐสังฆังสรัยยาตปุญญาเขตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสรันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโวพยังวาสัมภิตัตตังวาโลมหังโสนาเทสติติสนามันทุจักขุมันตัสสะสิริมัตโตสิกิสสปินะมัตถุสัพพะภูตานุกัมปิโนเวสะพุสนามันทุนะหะตกาสัตตปัสสิโนนามันทุกกุสันทัสสะมาลเสนาปมัตติโนโกนาคัมนาสนามันทุพรามนัสสวุสีมโตกัสสปัสสนามันทุวิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรสัสสนามันทุสักกายปุตตัสสะสิริมโตโยอิมังธรรมมัทเทเสสิสัพพทุกขาปนุทานังเยจาปินิพุตตาโลเกยถาภูตังนิปัสสิสุงเตชนะมปิสุนามหันตาวิตาสารทานหิตังเทวมนุษสานังยังนามัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารทังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันธามโคตมันตินะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโร
เมทังกโรมหายโสสารนังกโรโลกหิโตทิปังกโรจุตินทโรโกทัญโยชนะปาโมกขมังคโลปุริสาสะโพสุมโนสุมโนทิโรเลวะโตราติวันธโนโสภิโตคุณสัมปันโนอนุมัตัสสิชโนตตโมปัทธุโมโลกปัจโจโตนารโทวัลสารถิปัทธุมุตตโรสัตตสาโลสุเมโทอาปัตติปุคโลสุชาโตสัพพโลกัสโคปิยทัสสีนราสโพอัตทัสสีการุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโทสิทธัตโธอสโมโลเกติโสจวัฏตังวโรปุสโสจวรโทพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกขิสัมภหิโตสัทธาเวสะโพสุขทายโกกักกุสันโทสัตตวาโหโกนาคมโนรนัญชโหกัสสะโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกยปุงขโวเอเตสัญเยจะสัมพุทธาอเนกสัตตโลกโยสัมเพพุทธาสัมมาสัมมาสัมเพพุทธามหิทธิกาสัพเพทัสสะภะลูเปตาเวสารเชหุปาคตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสัพพันธานโมตตมังสีหานาทังนาทันเตเตปริสาสุวิสารธาพรหมจักกังปวันเตนติโลเกอาปฏิวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐารสหินายกาทวันติงสารกนุเปตาสิตยานุพยัญชนะทราพยายมัปปภายสุปภาสัมเพเตมุนิกุลชราพุทธาสัมพันยุโนเอเตสัมเพขีนาสวาชินามหัมปภามหาเตชามหาปัญญามหัมภรามหาการุณิกาทีราสัมเพสานังสุชาวหาทิปานาถาปฏิทาจตานาเลนาจะปานินังคติพันธุมหัสสาสาสารนาจะหิเกสิโนสเทวกัสสะโลกัสสะสารนังเอเตปรายนาเตสาหังศิรสาปะเทว
วันทามิปุริสุตตะเมวัจจะสามนัสสาเจวะวันทาเมเตคทาคเตสยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสัพพัทธาสัทธาสุเขนรักขันตุพุทธาสันติการาตุวังเตหิตวังราคิโตสันโตมุตโตสัมภพเยนะจัสสัพพะโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพพุตโตจันตุวังภวเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภัลเลนะจะเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจัตตุรัตถิมัสสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจัตตาคินัสสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจัตตรัสสมิงทิสาภาเคสันติยักขามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมัตถิสังทัตตรัตโธทักขิเนนะวิรุณหโตปัจฉิเมนะวิรูปัคโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโลเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอากาสันทาจะภูมิมัทธาเทวนาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวัลลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวัลลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธัสสมังนัตถิตัสสมาสุทธิภวันตุเตยังกิน
จิรตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังธรรมสมังนัตติตัสสมาสุทธิภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนัตติตัสสมาสุทธิภวันตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานันสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานันสันตุปัตถวาสัพเพยาวุปัสสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลกาวุปัสสเมนตุเตสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังโพชชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสันทิโพชังคาจะตถาปะเลสมาธุเปขะโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทัคขาตาภาวิตาภาหุเลกตาสังวัตตันติอภิญญายเนพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะสุทิเตโหตุสัพพทังเอกาสมิงสมัยเยนะโตโมคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวารโรคามุนจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะสุทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนะพิปิริโตจุนทัตเทเลนะตันเยวะพนาเปตวานัสสาทลังสัมโมทิตวาจะอาภาธาตัมมาวุฒ
าสิทานโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาปะเยนาเตจะอาภาทาตินนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทายันทุนนิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโพสกุณาสัสสัทโธปาปัคขโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทนนิมิตตังอวมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสัสสัทโธปาปัคขโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทนนิมิตตังอวมังคารันจโยจามนาโปสกุณาสัสสัทโธปาปัคขโหตุสุปินังอากันตังสังขานุภาเวนวินาสเมนโตต่อไปสวดธรรมจักรเนาะหน้าอย่างไรหน้า86นะมาหาขึ้นนะเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภะคะวาภาลานาสิยังวิหารติอิสิปัตตาเนมิขทาเยตราตระโหภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะภาชิเตนันเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคโนคัมโมโพธุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัสสานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสัมมายาภิญญายสัมพุทธายานิพพานายสังวัตติกัตตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสัมมายาภิญญายสัมพุทธายานิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยทิทังสั
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสัมมายะปิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกขปิเยหิวิปปโยโคทุกขยัมปิชังนรปันติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตราราพินันทินเนไสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโกโมติอนารโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสังกัปโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจันติริญญายันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนันนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวบุพ
เพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตาวกีวันจะเมภิกขเวมุเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนัสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์สายานุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาหาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพราหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์สายานุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญานันจะปนเมทัสสนังอุทธปาทิอากุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัมภโวติธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตจาวากิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนอิมาสมินจะปนวัยยากรณัสสมิงพันยมาเนอายัสสมโตโกนทัญญาสวิรจังเวตมลังธรรมจักขุงอุทธปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปัตเนมิขทาเยอนุตตลังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติ ภูมิมานัง เทวา
นังสัทธังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมารรติเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมมิตวัสสวัตติเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงปารณิมมิตวัสสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปาริสัชชาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงพรหมปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโลหิตาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงพรหมปโลหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปาริตาภาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงปาริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุอาภัสสลานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนาหกาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงสุภกินนาหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเว
พลาเทวาสัตถมนุษย์สาเวสุงเวหพลานังเทวานังสัตถังสุตตวาอวิหาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตถังสุตตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัตถังสุตตวาสุทัสสาเทวาสัตถมนุษย์สาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตถังสุตตวาสุทัสสีเทวาสัตถมนุษย์สาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตถังสุตตวาอัตถนิตกาเทวาสัตถมนุษย์สาเวสุงเอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปัตตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเณรวาพระมเณรวาเทเวนวามาเลนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเตนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอาภุคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะตุระโหติยติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญยาสิวัตตโพโกตัญโยอัญญาสิวัตตโพโกตัญโยติติทังอายาสมัตโตโกตัญญาสัญญาโกตัญโยตเววนามังอโหสิติรอเที่ยงกันส่งเทวดาเนาะน่าอย่างไรหน้า84เนาะมงคลจักรวาลใหญ่นะ84จ้ะสิริทิติมาติเตโชชัยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิกาลัสสะสัพ
พันตรายนิวาลนัสสัมมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนัสสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะทุตตรัสสะตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปาลมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาลมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาลมิตานุภาเวนะศีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยัยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธรรมังขันธานุภาเวนะนิวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกมังคานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชรพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญานานุภาเวนะทัสสะพลญานานุภาเวนะสัมพัญญุตญานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมภปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกโสกุปัฏฐวัตทุกขโทมานัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิจฉันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสัตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะปะตะวันภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเมอนุรักขันตุ หน้า79นะทรงเทวดาเนาะหน้า79ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัตตังปุญญสัมปัตตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธา
ยสีลังลักขันตุสัพพัทธาภาวนาพิรตาโหนตุกันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุ พุ ท ท ธา ธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพัสโส ภวันตุสั สั พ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 มังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต เราได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นมหากุศลเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเป็นจบลงแล้ว ก็ขอให้เราได้เจริญจิตภาวนาในเวลาที่เหลืออยู่นี้เท่าไหร่อีก7 นาทีนะให้เจริญจิตภาวนาต้นส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ขอเราทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนาไปตามสมควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยวเวลาอีก7 นาทีนะขออนุโมทนาบุญนะ
เปิดหนังสือหน้า80นะชยันโตโพธิยามุเลสักยานันนันติวันตโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชยาสุชยมังกะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปะทวิปุคะเลอภิเสกเกสัพพพุทธานังอัคคัมปัตโตปะโมทติสุนักกัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนสวดมนต์นู่นจะวันน้อยนะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปัฏฐวาสัมเพเตทุนนิมิตตาสัมเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวันทโกธนวัฏทโกสิริวัฏทโกยัสสวัฏทโกภลวัฏทโกวันนาวัฏทโกสุขวัฏทโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชัสสะชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยัสสวาสัตวาสัจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสเถ
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุสวัสดีปีใหม่แฮปปี้นิวเยียร์จินเนียนไข่เลอะขออานิสงส์แห่งบุญที่เราได้เจริญกุศลคุณงามความดีในส่วนของการบำเพ็ญทานในการสมาทานรักษาศีลในการเจริญกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานภาวนาในโอกาสบัดนี้ขอเป็นบุญกุศลเกื้อกูลพระภิกษุสามเณรแม่ชีกิจศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกทนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันเจริญพุทธมนต์สมโภชส่งรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันสุขะพละสมบัติมีความเจริญงอกงามเป็นบุญในสัมมาปฏิบัติในส่วนของทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาให้มีโอกาสบำเพ็ญคุณงามความดีสร้างบารมีแก่ตนขอให้ครอบครัวให้ตัวเราและครอบครัวเราลูกหลานพี่น้องญาติพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายให้ท่านได้ขอให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานสัมมาปฏิบัติเพื่อความเป็นพ้นทุกข์ไปถึงสันติสุขคือมรรคผลนิพพานจงมาเกิดแก่พวกเราทั้งหลายจงทุกข์ทั่วหน้ากันด้วยเถิดเอาละพอเราช่วยกันไปจุดเทียนประทีปบูชาต้อนรับปีใหม่เนาะบูชาต้นพระธาตุเจดีย์100 บาทต้อนรับปีใหม่กันเนาะเอาขออนุโมทนานะช่วยกันจุดประทีปบูชานะ
สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย เรายังมีบุญต่อนะมีการสวดมนต์มหาสันติหลวงเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตของเราตลอดปีใหม่นี้นะสวดเมตตาใหญ่และมหาสันติหลวงสถานญาติโยมถ้ายังมีเวลาอยู่ยังทนได้อยู่ก็ร่วมบุญด้วยกันนะในค่ำคืนนี้ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกรูปทุกคนที่ได้มาร่วมกิจกรรมเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดน้ำเปิงตะบูรารามของเรานี้ขอเราทั้งหลายได้มีความเจริญในดวงตาสดใสมีดวงใจอันส่องสว่างเราได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยพระราชเจดีย์ขอเป็นบารมีแก่พวกเรานั้นได้มีชีวิตที่โชติช่วงผ่องใสจิตใจเบิกบานขอให้เจริญงอกงามไปบุญในกิจกรรมการงานน้อยใหญ่ขอให้ได้มีโอกาสได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาเป็นบุญนำพาเกื้อกูลพวกเราทั้งหลายสืบต่อไปเราทั้งหลายอย่ารีบไปอย่าเพิ่งรีบกันเนาะเดี๋ยวไปรับน้ำมนต์ก่อนเนาะรับน้ำมนต์ยังให้จะได้นับนามพระพุทธมนต์ที่เราได้สวดมนต์กันมาในบาระแดงนี้ก่อนนะผ้าเราตักน้ำมนต์ใส่ขันหน่อยที่เราสาธุผมให้โยมเลยผมน้ำมนต์ให้โยมเลยการที่เราอาศัยบัญญัติสมมุติโลกเอามาเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญกุศลทำให้จิตใจเราผ่องใสเบิกบานเพื่อเราจะได้อธิษฐานจิตให้ชีวิตของเราครอบครัวของเราทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วตลอดถึงกิจกรรมการงานน้อยใหญ่ของเราให้ดำเนินไปในทางที่ดีก็ไปขอเป็นพลังบุญเกิดกุลให้พวกเราทั้งหลายได้เจริญงอกงามไปบุญในหน้าที่เกี่ยวกับการงานทั้งหลายขอเป็นพลังบุญเกิดกุลนะขอให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมน้อยใหญ่พลังบุญกุศลภาวนาศีลสมาธิปัญญาธรรมและทุกอย่างทางธรรมนี้ขอเราได้เจริญงอกงามไปบุญขอให้มีมิตรมีเพื่อนมีสหายที่ดีขอให้เราได้สร้างคุณงามความดีให้เป็นเดินกุศลคุณงามความดีที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญยกย่องขอพลังบุญกุศลให้เรานั้นได้เจริญในสมาปฏิบัติในหน้าที่กิจกรรมน้อยใหญ่นั้นยิ่งไปขอตอนนี้ไปให้พักเงียบทนะเลยจะได้ผมน้ำมนต์ให้เนาะแล้วก็ที่เราจะได้สวดบทมหาเมตตาใหญ่แล้วก็สวดมหาสันติเป็นต่อไปเนาะวันบุญนะ
จะยัน จะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชัยยาสุชัยยมังคะเลอปาราชิตาบัลลังก์เกสีเสปัทวิโปกคะเลอภิเสกเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทัตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานนรพันตเทปทักขิเนจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันธโนเอวังตวังวิชัยโยโหอิชัยยาสุชัยยามังคะเลอปาราชิตาบัลลังก์เกสีเสปัทวิโปกคะเลอภิเสกเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทัตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังภัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชัยโยหิชัยยาสุชัยยมังคะเลอปาราชิตาบัลลังก์เกสีเสปัทวิโปกคะเลอภิเสกเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทัตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังภัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินั
นังปัทถกินังมโนกรรมังปณิทิเตปัทถกินาปัทถกินานิ กัตตวานาลภัตตาเทปัทถกิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เท วตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เท วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเต น้ำอุ่นหมดละเดี๋ยวน้ำอุ่นกลัวมันเย็นเอาใส่ถุงมาเนี่ยอุ่น ปีนี้เราเมื่อสิ้นปีนี้ เราขอแถลงรายการบุญและรับรายจ่ายของวัดเราต่อปีพุทธศักราช 2568 นี้นะปีนี้วัดลำเปิงเรามีรายรับบำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าจิปาถะค่าน้ำมุกน้ำมันค่าแรงงานคนงานก่อสร้างนี่เป็นต้นนะปีนี้เราตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้วัดเราได้รับจากสถาสาสวนญาติโยมจำนวน25 ล้าน 7,7,859 บาทไป12 สตางค์รายจ่ายปีพุทธศักราช 2568 นี้จ่ายจำนวน31 ล้าน 940,988 บาท14 สตางค์เราได้กำไรบุญอยู่6 ล้าน 233,128 บาท32 สตางค์ได้รับรายจ่ายมากกว่ารายรับเนาะ6 ล้าน 2เรามีทุนสำรองจากปีที่แล้ว2567 9 ล้าน 2 แสน 63,954 บาท57 สตางค์บวกกับรายรับปีนี้25 บาท25 ล้าน 7,7,850 บาทไป2 สตางค์ก็หมายความว่ามีรายรับอยู่34 ล้าน 971,814 บาท39 สตางค์เมื่อเราหักรายจ่ายออกไปจำนวน31 ล้าน 940,988 บาท14 สตางค์เรามีทุนหมุนเวียนปีนี้นะปี2569เนี่ย
มีทุนมีทุนต้องอยู่3,30,826.25 บาทนะโยมนะก็ยังมีทุนสำรองอยู่3 ล้านเศษนะปีนี้เราทำกิจกรรมบริการพระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคีองค์การสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลตั้งแต่วันที่1 มกราคมถึงวันที่31 ธันวาคมนั้นรายรับจากการที่นำสินค้าออกไปเป็นจำนวนเงิน6,449,764.25 บาทรายจ่ายคือซื้อสินค้าร้านค้าจำนวน5,215,914.03 บาทก็มีเงินส่วนเหลือ1,263,850.22 บาทไปจำนวน1,263,850.22 บาทนี้เอาไปไหนเอามาเป็นคุณณปฏิสังขรณ์ของใจเป็นโดกทั้งสิ้นก็จะได้แจ้งให้พ่อทราบนะแล้วถือว่าเดือนมกราคมนี้เรามีรายรับกำลังลงวัดอยู่1,179,719.73 บาทเป็นรายจ่าย1,262,050.77 บาทนี่เป็นรายจ่ายของเงินบำรุงวัดรายจ่ายกองทุนสำนักศาสนธรรมเป็นค่าไฟค่าอาหารมีโยมมาทำบุญเป็นเจ้าภาพมีจำนวนปัจจัย921,747.10 บาทรายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าน้ำประปาเป็นต้นนะจ่าย7,970,000ไม่ใช่ขอโทษ7,97,231.43 สตางค์นี่คืออาจารย์ของคุณบำรุงศาสนธรรมนะขอสักโยมได้มีความสันทาปิติกับการบุญของพวกเราทั้งหลายนะอาตมาขออนุโมทนาบุญกับพระเจ้าภาพทางพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมท่านที่ช่วยทำให้บ้านเรานั้นได้ขับเคลื่อนงานพระศาสนามาเป็นลำดับนะแต่และเป็นคุณหลวงปู่บูรณะปฏิสังขรณ์วัดเปิงมาจนถึงทุกวันนี้แรงใจแรงศรัทธาจากคณะลูกศิษย์ดวงหาบำรุงบ้านเรานั้นให้ขับเคลื่อนพลังความดีงามนี้ไปเพื่อเป็นการประกาศศาสนาแก่พวกเราชาวพุทธชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาพุทธปฏิบัติกรรมฐานภาวนานี้เราก็ต้องดำเนินการต่อไปเพื่อให้งานนี้ให้สำเร็จประโยชน์สุทธิผลแก่พระศาสนาแก่พุทธศาสนิกชนนะพลังบุญที่จงได้เป็นอานิสงส์ให้เรานั้นได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้ทรัพย์สินสิริการอันเป็นเหตุนำมาได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จแก่ตนนั้นขอให้เป็นไปเพื่อความดีงามเพื่อเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเพื่อเป็นทางแห่งความงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานของพวกเราทั้งหลายสืบต่อไปเนาะขออนุโมทนาที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ทำไปมาแล้วก็คือว่าฝ่ายการเงินฝ่ายงานเลขางานทั้งหลายก็ต้องอาศัยแรงกำลังใจจากศรัทธาญาติโยมช่วยงานกรรมฐานงานร่วมกว่างาน
ทั้งหลายก็ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยมช่วย เรามีโอกาสได้มาทำกิจกรรมเหล่านี้ เพื่อความไพบูรย์ของศาสนา แม้นว่าปีนี้เราจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจของศรัทธาญาติโยมแต่เราก็ต้องทำหน้าที่นี้ต่อไป ปัจจัยส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับยอดกฐินนะมันไม่ใช่มันเป็นปัจจัยที่เราจะทำเพื่อกิจกรรมของวัดทั่วไปนะแต่เกี่ยวกับยอดกฐินนั่นเป็นอีกยอดหนึ่งนะเราจะได้ทำกิจกรรมในการสร้างหอฉันในวันข้างหน้านะหวังว่าจะปีนี้จะได้ดำเนินการหวังว่าจะได้ดำเนินการปีนี้นะกิจที่เราจะต้องทำในปีนี้ก็มีในวัดเรามี2กิจใหญ่ๆก็คือบูรณะหอพระไตรปิฎกแล้วก็ลงมือสร้างหอฉันอาคารโรงครัวใหม่อย่างนี้จะเป็นโครงการที่เราจะต้องทำต่อไปเพราะว่าสิ่งเหล่านี้หอฉันโรงครัวมันเป็นกิจที่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อประโยชน์แก่พระภิกษุสามเณรและผู้ปฏิบัติธรรมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านได้มีที่ขบฉันเป็นมาตรฐานมีโรงครัวที่เป็นมาตรฐานขึ้นนะเราไม่ได้ทำเพื่อความอยากใหญ่แต่เพื่อความให้งานใหญ่มันสำเร็จไปด้วยดีให้สำเร็จไปดีสืบต่อไปเนาะขออนุโมทนานะขอสาธุอนุโมทนาบุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำบุญปีนี้เงินบำรุงวัดเนี่ยมันใจประมาณ25 ล้านจ่ายไปถึง31 ล้านนะก็ถือว่าได้กำไรบุญไปแล้วก็เรายังมีทุนเดืออยู่สำหรับเป็นทุนสำรองปีนี้อยู่3 ล้านกับ30,000นะก็หวังว่าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคงจะได้มีปีติในกุศลธรรมนี้สืบต่อไปเนาะขอเราได้ช่วยกันดูแลพระศาสนาสมาปฏิบัติเพื่อเป็นความดีงามบังเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายสืบต่อไปนะขออนุโมทนานะต่อไปขอนิมนต์ท่านพระครูและพระเราทั้งหลายได้ทำการสวดมนต์ต่อไปนะเดินพุทธมนต์สืบต่อไปท่านมาเอาบทสันติงหลวงได้ต่อไปสวดมหาสันติงนะขึ้นหน้าโมเอาเมืองปกติเนาะอาจารย์เนาะ เอาไทยจะจ้ากันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สุทุตทัสโส อายังธัมโมโลกัตถังชินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัพพสัมปันติทายโกสัพพุปาตุปัสสมโนพุตายาคานิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรคาวินาสโนปาราจักกปมัตถโนรัญโยวิชัยวัตถโนสัพพานิทาหโรสันโตธัมมังวัคคามิภูตโตวัตถุตายาสโยยัตถาสังวันเนติขนุตตะเมตัสสะตาทาสุขาโลกายโสติโยโหติสัพพทาตันหังกะโรมหาวิโรสัพพโลกานุกัมปโกวัตตสังสารกัมมโนสัพพกามทันโทสัทธาสัพพาภิภูสัพพวิทูสัพพะเทวครุตตโมสัพพะสวะปริคิโนสัทธาโสทิงกโรตุโนวรลักขันสัมปันโนเมธังกโรมหามุนิชุตินทโรมหาสิริสุวรรณคิริสันนิโพธิพระรูปมหากายโยมหานาโทมหาภาโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหัตมังหันตวายโยนาโทสารนังกโรเทวาเทวมนุสสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามะปะภาพิรุจิตโตนิโคทาปริมันตโลนิโครัตถาภาพิมโพโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอสิติรัตนุเพโททิปังกโรมหามุนิปภานิทาวเตตัสสะทาเนทวาทัสสโยชเนวัสสะตัสสะหัสสานิทัตตวาโลเกวินายโกโลกาโลกกโรสัทธาสัทธาโสทิงกโรตุโนอัตถาสิติสัตถุเปโตโกทัญโยนาม
นายโกสัพพธรรมเมหิอัสสะโมสัพพปารมิตาขโมวัสสะตัสสะหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโมเจตุโสสัพพยาสัทธาโสทิงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตชุตินทโรมังคโลนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกฉัพพันนรังสิโยทัสสะโลกธาตุโยภลันตาตัสสะชาเทนิเอสะโสทิงกโรนตุโนนาวุติรัตานุเพโทสุมาโนนามนายโกกัญจนาจารสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกตุเปโตพุทธคุณเนหิสัพพสัตตหิเตสะโกกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะสุขังสัทธาอาสิติรัตนุเพโทสัตถิสหัสสะอายุโกเรวโตนามัสสัมพุทโธสัพพโลกุตตโรมุนิตัสสะสายเยนิพพันตาปะภามาลาอนุตตราภารันตาโยชเนนิจจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสาคเรสัตเตภาหูโมเจติทุกขโตอัฏฐปัญญาสารตนังอาจุขโตมหามุนิเอวภาเสติทิสาสัพพาสัทธาโสทิงกโรตุโนอโนมัตถาสีสัมพุทโธเตทัสสิทุรติกโมอัฏฐปัญญาสารตโนโอภาเสนโตสัทเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสะตสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามัสสัมพุทโธโลกเศธโธนาลาสะโพอัฏฐปัญญาสารตโนอาทิต
โจวะวิโรจติวาสัสสะสะหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสทิงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตโนเพโทนาราโทสัพพกามโทนิรันตารังทิวารัตติงโยชนะภะละเตปะภานาวติวัสสะหัสสานิทัตตวาโลเกวินายโกนโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิโสทิงกโรตุโนอัฏฐปัญญาสรัตตโนปทุโมตตโรมหามุนิตัสสะปากติกาลังสีภารันติทวาทัสสโยชะเนวัสสะสะตะสหัสสานิทัตตวาโลเกมัตตันทโทโมเจติสันพนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัทธาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปากติกาลังสีภารันติโยชนังสัทธาปาเลนตุโนสัทธาพุทโธพเยหิวิวิเทหิจักปัญญาสักรัตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาวีโรมหาธรรมวินโนทโนนาวุติวัสสะสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสะสหัสสานิทัตตวาโลกขันนายโกโสปิสัพพคุณูเปโตสัพพโลกัสสุขปัทโทสัพพโทสังวินาเสนโตสัพพังโสทิงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทอัฏฐทัสสินาราสะโพวาสัสสะตะสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตัสสะปากติกาลังสีภารันจโยชนังสัทธานิรันตรังทิวารัต
ติงนาโทโสทิงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถมุขคโตอติโรจติเตเชนะสัทเทวาสุรมานุเสวัสสะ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 หัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสสัมภัสสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัทธิรัตนามุขคโตติภเวโสทิชนะโกสัตตสหัสสะอายุโกสังสารสัคคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปสิจะโสสัทธาสัทธาโสทิงกโรตุโนสัทธิรัตนามุปเพโทติโสโลกขณายโกอนุปโมอาสัสสิโตอตุโรอุตโมชิโนวาสัสสตตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอาโรคยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตชะสาอัฏฐปัญญาสารตโนพุทโสโลกาขณายโกชนะพุชังวิโพเทนโตนิพพานเป็นโตสัทเทวเกนาวุติวาสัสสะสานิทัตตวาโลเกมหายโสอุทธารันโตภาลุสัตเตสัทธาโสทิงกโรตุโนอสิติรัตโนเพโทวิปัสสิโลกานายโกปภานิทาวเตตัสสะสมันตาสัตตโยชะเนโสปิเทวมนุสสานังพันธนาปริโมจยิอาสิติสหัสสายุโกนาโทโสทิงกโรตุโนสัตตติหัตถมุปเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทวาวเตตัสสะสมันตาโยชนะทะเยโสปิอาตุโลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะไม่ยังสัทธาเวสภูนามสัมพุทโธเหมรูปสัมมุปปโมสัทธิรัตนมุป
เพโทสัทธิจะสหัสสายุโกพรหมเทวมนุษย์เสหินาคาสุรทิเทหิวาปุชิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสทิงกโรตุโนมตาลีสารอนุเพโทกกุสันโทมหามุนิตัสสะกายานิจาลันติปภาภวาทัสสโยชะเนจัตตาริสสหัสสานิตัสสะอายุอนุตตโรกโรตุโนสัทธานาโทอายุสุขังภารัมจโนโคนาคมนาสัมพุทโธติงสหัสสะมุขโตติงสวัสสะหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนธรรมมะเตนะตาเปตาเทวสังขังสุราระเยมเหตาเลจะชนะตังสัทธาโสถิงกาโลนตุโนกาสโปนามัสสัมพุทโธธรรมราชาปะพังกโรวิสติหาธมุเพโทวิสสหัสสะอายุโกอนุปโมสัมมัสสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยันจะชัยยังสัทธาอัฏฐาราสัสสัตถุเพโทโคตโมสักกยวัฏทโนสัพพัญญูสัพพติลโกสัพพโลกัสสุขปัทโทสัมพุทโธสัพพธรรมานังภะเทหิภะขยรายุโตวิชชาจารณสัมปันโนโสทยาโลคยังทัตถาตุโนอาภาทิตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสัตตานุกัมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขปัฏฐาสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสทิงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตไตโยเทวปุชิโตมหิทิโกมหาเทโวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสัง
กับอัปปมัยยามเหสโยทูเลปิวินัยทิสวาสัมปัตตาตังคะเนนะเตสันทิฏฐิกาภะเลกัตตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตัตตาทิสัมปันโนธัมเมสัพปริยัตติโกสังสารสักขาราโลเกตาเรติชินะโคจารโรกิเลสชาลวิทังสิวิสุทโธพุทธเสวิโตนิพพานคัมมโนสันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนศีลาธิคุณสัมปันโนสังโฆมัคคภะเลทิโตชิตินทาริโยชิตตปาโปทักขินายโยอนุตตโรอนาสาวกปริสุทโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจารโรสันติสัทธาโสทิงกโรนตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเทโรรัตตัญญูนังอาโคอาหุพัมมจักกาพิสัมมโยสัทธาโสทิงกโรนตุโนวัปปัตเทโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติกโรตุโนภัตถิโยภัตถสีโลจัตถักขินายโยอนุตตโรโลกาทัจจริโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหานาโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสิโตมหาขีนาสาวเทโรมหาสันติกาโลตุโนอาสชิตเทโรมหาปัญโยชิตตมาโลชิตินทาริโยชิตตปัจจทิโกโลเกสัทธาโสทิงกโรนตุโนอนุบุพิกาทังสุตวายโสเอกาคัมมานะโสอาคธรรมมนุปปัตโตโสทยาโรขยังทัทธาตุโนจัตตวาทิกาจะปัญญาสเทราคิหิสหายกาปัตตวานปารันมังสันติงสัทธาโสทิงกโรนตุโนเยติงสัพพัต
ทวักขิยารูเปนาตุละวันนิโนชินาสวาวสีภูตาเอกโรนตุอนามายังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานามุตตโมทัปปิโตอาคาถานัมบิสัทธาโสทิงกโรนตุโนโยนาทิกัสสปัตเทโรปุญญาเขโตอนุตตโรสัสสังโฆศีลสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนภัมมปัจฉริโตสันโตโยเทโรภยกาสโปสังยุตโตภวนิสเนหิสัทธาโสทิงกโรตุโนโลกานาทังทาเปตวานปัญญาวันตานาปาดินังปัญญายสาริปุตตัสสะกะลังนาคติโตละสิงคาริปุตโตมหาปัญโยปัทโมอาคาสาวโกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสทิงกโรตุโนปัทังคุลิกามัตเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัทวิงมหติงสัพพังสมัทโธปริวัตติตุงโมคัลลาโนจมหาเถโรทุติโยอัคคสาวโกอิทธิมันตานังโสอัคโคสัทธาโสทิงกโรนตุโนมหากัสสปัตเทโรปิอุตตัตตะกัมมนากันนิโกยุตตะคุณนักขานิขิตโตตติโยสัตถุสาวโกอารัญญวาสาพิรโตปังสุกุลทโรมุนิสุขตัสสะสัตถโรสัทธาโสทิงกโรตุโนอาปัตติอนาปัตติยาสเตกิจฉายโกวิโทวินัยเยอาคณิคิโตอุปาลิสัตถุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงกโสทยาโลกยังทัทธาตุโนอนุรุตธรรมหาเทโรทิพจักขุนมุตตโมยาติเศธโธภควโตโสทยาโลกยังทัทธาตุโนอุจจากุลิกานังอัคโคภัตติโยสุสมาหิโตกาลิโคทายาปุต
โตจะสัทธาโสทิงกโรตุโนอานันโทพุทธุปัฏฐาโกสังคีติสาธุสัมมาโตภาวุสุโตธรรมทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนกิมพิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสัมมาปิโตมหาขีนาสโวชาโตมหาสันติงกโรตุโนคารุวาสังวสิตาวานวัสสันโตพุทธศาสเนภคุจารหะตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนกุรัปปัสสะทัชนะโกกาลุทายิมหิติโกเอตทัคคัตติโตเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนเศธโธธรรมกติกานังตินนังเวทานปาละคูปุณโนมัตตานิยาปุตโตเทโรโสทิงกโรตุโนภารัทวาโชมหาเทโรสีหานาธานมุตตโมทัปปิโตอาคัฏฐานัมปิสัทธาโสทิงกโรตุโนสังกิตาภาสิตามัตถังวิทธาเรนวิชานโกกัจจาโนภาวนิเสโหเทโรโสทิงกโรตุโนรักุลตภัตทิโยเทโรมัจจุตารานะมุตตโมทัปปิโตอาคัฏฐานัมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนอะระหะมิหาลีนังอะโคทักขินัยโยอนุตตโลสุภูติภูตธรรมโนเทโรโสทิงกโรอรัญญวาสินังอัคโคเรวโตขัทธิรวันนิโยไวเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนชายีนังอุตตโมเทโรกังคาเรวตนามโกสัมมาทิชานกุสโลสัทธาโสทิงกโรตุโนโสโนจักโกลิวิโสปิอารัตถวิริยานมุตตโมปหิตัตโตสัทธาเทโรโสทิงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจาโคอิวันนิโตเทโรโสทิงภาสุงกโลตุโนลาภินมุตตโมเทโรสีวริอิติวิสุโต
โสรโตปัจจยาทิมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนสัทธาทิมุตตานังอัคโคปักกริอิตินามโกปาโมชภาหุโลเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนราหุโลพุทธปุตโตปิสิกขากามานมุตตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปัพพชิตวานาลัตถปาโลปรักกัมมีเอตัทธักเขทิโนเยวสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑธาโนมหาเถโรสลากังปะทามังคโตทัปปิโตเยวทานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติพุทธวันนิโตวังคิโสอะระหะเศโทสัทธาโสทิงกโรตุโนสัมมันตปาสาธิกานังอัคคัฏฐานัมหิทัปปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาโปทัปปิโตอัคคธานัมมิสัทธาโสทิงกโรตุโนปิลินทวัชชะสัมมโนเทวตานังปิโยอาหุทัปปิโตอัคคธานัมหิโสทยาโลคยังทัทธาตุโนภาหิโยทารุจิริโยอิปปาปิญญานมุตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชัยยังสัทธากุมารกัสสปันเทโรจิตตกทีนมุตตโมมิจฉาวิตากุปัจเชโทสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิสัมพิทาปัตตานังอาคันธานัมมิทัปปิโตโกธิโตอะระหัสเสโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาคันนมุตตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนบุพเพนิวาสเวทีนังอาโคติพุทธวันนิโตโสภิโตนามโสเทโลสัทธา
โสทิงกะโลตุโนมหากาปินาเทโรติภิกขุโอวาทโกอาหุปุสสโลโอวาทนาเนสัทธาโสทิงกะโรตุโนภิกขุโนวาทกานักโคนันทโกอิติวิสุตโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสทิงภาสุงกะโลตุโนอินทริเยสุขุตตะทวาโลอาคาธาเนติโตอาหุนันทเทโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกะโลตุโนเตโชทาตุกุสลังนังอาคาธานัมหิทัปปิโตสาคโตนามาโสเทโรโสทิงภาสุงกะโรตุโนสัญญาวิวัตตกุสโลปทานโนภาวนาระโตพุทธสิโสมหาปันโทมหาสันติงกะโรตุโนจุลปังกัตเทโนปิมหามายาพินิมิโตทัปปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสทิงกะโรตุโนปฏิภาณายกานังตุอาคาธานัมหิทัปปิโตราโทเทโรมหาโสทิงกะโรตุโนอนามายังทุกขจีวรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมคัลลาชมหาเทโรมหาสันติงกะโลตุโนวิมโรวิมลปัญโยสุรูปสุสมาหิโตราชนาลิมปฏิคันเทมหาสันติงกะโลตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมทะโลยติมหาขีนาสโวโลเกมหาสันติงกะโลตุโนจักขุปาโลมหาเทโรปัฏฐานโนศีลสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกะโลตุโนสัพพเวรพยาติโตนรโทอาสวัคคโยมหาสันติกะโลโลเกสัทธาโสทิงกะโลตุโนพุทธปูชายานิลาโตชินภัตติปลายโนสัทธรรมสวโนเทโรสัทธาโสทิงกะโลตุโนปัจฉิมภวสัมปันโนโคตโมภาวนาลโตลาคะขายมนุปัตโตสัทธาโสทิงกะโรตุโนเสนา
สเนสุสัพพายังลัทธาชานังสมารภิกโขทิโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกาโลตุโนพุทเทปัสสันนามานะโสสุภามุปัญชริกาโตขีนาสาววสีภูโตมหาสันติงกาโลตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันลิโยสุสมาหิโตสโตชายเยวะเนวาสิสัทธาโสทิงกาโรตุโนอุตติโยวินัยทันโรอธิกันโตนารา มะเรทาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสทิงกะโลตุโนวิมาโลวิรโชชันโลชาโตปันดารเกตุนาพิมพิสารัตถโชเทโลสัทธาโสทิงกะโลตุโนลัมมารัญเยวสิตวานาภาเวนโตกุศลังภาวุงโยคะเขมมนุปปัตโตสัพพิโยสันติงกะโลตุโนบุพเพนิวาสังชานันโตทิพจักขุวิโสทโนนาคิโตระหะตังปัตโตโสทยาโรคยังทัตถาตุโนปาติโมขปมนุปัตโตวิชัยโยรัญจโคจโรลาภาลาภีตถาสังสีสัทธาโสทิงกะโลตุโนตัณหาชัตตังวิชัตเตตวาวัฏเทตวานวิปัสสนังสังขรักขิโตมหาเถโรมหาสันติงกะโลตุโนอรัญญวาสาภิลโตภวันเนติสมุหิโตธัมมานังปารมิปัตโตอัตตโรปาตุโนภยาบุพเพปุญญานิกัตตวานบุพโยคังสมารภิอุสโภระหะตังปัตโตสัทธาโสทิงกะโรตุโนสัมมาปัตติสัมมาปันโนชรพิญโยมหิทธิโกสิวะโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกะโรตุโนสัตตาลิยทันโนเทโรหานิโยธรรมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกะโลตุโนปัญจขันเทปริญญายภาวยิตวานนิพุติงปัตตวานปะละมังสันติงปุ
โปสิโยปาตุโนพยาอุปนิสัยสัมปันโนอุชัยโยพุทธมามะโกโลกัตถปสุตโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธปัสสาทสัมปันโนปัพพจิชินสาวเนสัญจโยนามโสโลโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญชโยมหาเถโรรามนัยโยมหิทธิโกนิพพานนินนาจิตโตโสสัทธาโสทิงกโรตุโนอุโภปาปัญจปุญญัญจวิติวัตโตอนาสโววิรัตเทโรสหปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุณณมาสมหาเทโรบังสุกุลทโรยติบุพกิจจวิทิงกัตตวามหาสันติงกาโลตุโนปัญจชินโนปัญจชาโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาปิโคเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนบุพเพราคังวิจาเรนโตชินภัตติปลายโนเพราทัสสิโสวังสัทธโลสัทธาโสทิงกโรปัญจุปันนานิภาพโยนิกันตินาติชีวิเตอาชิโตโสมหาเทโรมหาสันติงกาโลตุโนวิวัตตนิสเยปุญเยกัตวะสัมพุทธปัตติยากุลเทโรละหะปะโตมหาสันติงกาโลตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเทโรนิโครัตนามโกนิพพานาคันติโทสัทธาสันติงกาโลตุโนติโสวิชาอนุปัตโตสุกันโบนามาโสนสังสัพพะปะปะปริชิโนสัทธาโสทิงกาโลตุโนนันทิโยสัตตสัมปันโนจิตุเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสทิงกาโลตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะชิตธรรมรเตนะโสกัมมารปุตตวิมาโลสัทธาโสทิงกาโลตุโนเทวโลกามโนเสสุอนุภูตวะวิภูติโยติสัทเทโรมหาภูโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโกติหิวันเกหิมุตตโกสุมังคโลมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิอาสาโสมลกิลาติโสตโนวิเวกาปิลโตคุตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปวิเวกมนุปปโตคิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธัสสะสนมารัตโทสมิทธิภาวนารัตโตสมิทธิปุณณสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนอาราทิตติโนสานโตโชติเทโรมหาลาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสนะนิพันตานิเทว
โตชานะมาลภิสารพินโยมหาจุนโทสัทธาโสเทงกโรตุโนชันนาเทโรสหชาโตสุนันโตชินาสาสนังโยคะเขมมโนปาโตสัทธาโสเทงกโรตุโนเขมิโนปุตุปัฏฐาโกชินาภัตติยรายโนมิชาวิตาอุปัชเชโทสัทธาโสเทงกโรตุโนอุปาวาโนมหาเทโรมหากายโยมหาลาหามหิทิโกมหาเตโชสัทธาโสเทงกโรตุโนสังกิโยโจรัธมโนสัพพสังโยชนะพโยปาเลตุโนสัพพยาโสทายาโรขยังพัทาตุโนปันหพยากาลเนเสโทเมตาชานรโตยติโสภาโกปายสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปติสัมปะโตวัฏธมาโนวโสทินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรพาหุสุโตเมตตาชายิตัมโมชาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะภูเอกตังปะปังกุสเลนะปะหิยติขังคุยมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเทระสมัทธญานิกาขีนาสวะมหาเตชามหาตมมิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมัญญาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเจนตุชัยมาโรชัยมายุโนกตัญญูนังทิกูนีนาโพธามิทินามาตุชาทิตาอาคาธานัมนิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัปปัฏฐาเขมาเทรีติปัจจตาสาวิกาพุทธเศรษฐาสัสสตาโสทิงกโรตุโนเทรีอุปลาวันนาจอิทธิมันตินโมตตมาสาวิกาพุทธเศรษฐาสัสสตาโสทิงกโรตุโนวิญญัตตรีนังอาคาปตาจาราติวิสุทธาปิตาอาคาธานัมพิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกาทิกาภวราธรรมทินนาตินามิกาทัปิตาอาคาธานัมพิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนางอาคาเทรีปินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุสาธาโสทิงกโรตุโนอาราธวิริยานังอาคาโสนาเทรีปินามิกาทัปิตาตัทธัฏฐานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปัจจกุกานังอาคาภกุลาอิติวิสุตตาวิสุทธานายนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนปุณณละเกสีภิกขุนีคิปาปิญญาณมุตตมะทัปปิตาเยวะทานัมหิสัทธาโสทิงกโรติโนเทรีภัทธกาปิลานิบุพชาติมนุสสริตายังเยวะภิกขุนีนังอาคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตากานามหาปิญญาณมุตตมะชิเนนะสุขทุกขังสาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุตุขจีวัลธานินังอาคากิสาปิโคตามิทัปิตาอาคานามิสตาโสทิงกโรตุโนสิงขารมาลาภิกขุนีลาตาทิมุตตานมุตตมากาโลตุโนมหาสันติงอโลขยัยจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยกาภานานาคุณัตลาภาหูปาเลตุโนสัพพยาโสกะโลคาทิสัมภวาโสตาปันนาพโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกุเลสัทธานาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมานัจจาโรอรวะเรรปาตาโกจัมปโยมุญจารินโทจักัมโลพุทธาคิสโลกาลนาโตมหากาโล
สังฆปาโลมหาทโรมณีกันโทมณีอาคิปันธนาโคปนันทโกวรุโนทัตราโภจักกุงคุวิโลปาลาลโกจิตปรณาโคมหาวีโลสัพพยาปุโตสวิสุกิกันหาโกตโมพุชกินโทอาทิภูมาสิโกราธาจุโรทโรอหิชัตโตนาโคเอราปัฏฐาทโยอาสิวิสาโคราวิสาเยสัพเพนายนาวุทายะลาภาวาหราภาวาปะพัทธยานาทีจาราการนตุโลมหาโสทิงอายุมาโรกิยังสทาอิจฉามตันหิกาเบตาอุสุสติจโลกกามังสัพพินดาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพยาสัทธาเตสุกิโนสัทธาเยปหาราทัสสัมภาราภารายาสุรกัญญาจเยเวปจิตตาสุรนาจันทาสุรนาทโยสัพเพเตปิมหาเตชะพุทธยักขานิวารณาการนตุโนมหาโสทิงอารคยันจะชยังสดาเยยักขาสัตตสหัสสะภุมมากาปิลวัตถุกาอิทธิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโตสัพเพติสรณายาคามเหสักขาสุตินนารังการนตุโนมหาโสทิงอารคยันจะชยังสัทธาชัสสะสาเหมวัตตายักขานานาตวันติโนพุทธาภูชายานิรตาสัทธาโสทิงการนตุโนสัทธาคิลาติสัทธาสายักขานิลาทิวันนิโนงานาปภายสัมปันนาสัทธาโสทิงการนตุโนเวสามิตาปัญจสัทธายักขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุสัทธาโสทิงการนตุโนปุมพีโรลาคาหิโกเวปุรัสสานิเวสนังพิญโยนังสัทธาสังยาคานังปะยิรูปัสสติโสยักเกอิปรินิพพานโนสัทธาโสทิงการนตุโนปุริมันจติสังราชาภรัตโตปัสสติภัทธัมปานังอธิปาติมหาราชายสัสสิโยปุตตาปิตาสัพพะโวอิทนานามหาภลาโสราชาสหปุเตหิสัทธาโสทิงการนตุโนรักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสะสติภูมิปันดานังอธิปาติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอิทนามมหาภลาวิรุณโหสหปุเตหิสัทธาโสทิงการนตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานันจะอธิปาติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามมหาภลาวิรูปโคสปุตเตหิสัทธาโสทิงการนตุโนปุตตารันจติสังราชากุเวโรตังปัสสะสติยาคานันจะอธิปาติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามหาภลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสทิงการนตุโนปุริมังทิสันทัตตรัตโตทักขิเนนะวิรุณโภปัจฉิเมนะวิรูปโภกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลกิสานันธัมมานะอาตังสุตตาโสทิงการนตุโนเตสังมายาวิโนทาสาพังคุงวันสนิกาสัทธามายากุเตตุปิเกตุปิจวิตุโพสาทาโนกามเสโทสกินนุคันดุคันดุจัปปนาโนโอปะมันโยจับเทวสุโตจัปมาตัลิจิตตเสโนจักขันทัพโพนังโรราชาชาเนสโปวโรปันสสิโนเอวติมหารุสุริยวัสสะเตจันเยจราชาโนขันทัพพาจมหาภลักโมทมานาสัทธาโสทิงโนการนตุอนา
นามยังมหันตนาคสานาคเวสาลาสหัตตัจจกากัมพัลลัสสลราชาปิเมรุปาทสิตตพะลายามุนาทัตรัตถาจัสเปนาคายสัสสิโนเอราวโนนานาโกโนกโรนตุอนามยังอิติกาสุปันนาเยนาลัตเชมหาปเลกเหตวาชินเกเตวะปักขันติงสุนเพพลาเตพุทธสารนาสาเพโสทิงกโรนตุโนสาปะปยาโกจัตเตโชตบายโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิปัตตาสทาโสทิงกโรนตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมสยาสสาสหเมตตาการุณิกาสเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนปัญญาสโยชนายาเมวิมาเนรตนามะเยทิโตอาเมวิหันตวาดสุริโยโสทิงกโรนตุโนจันโนสิรกโลโลเกปพายุชริโตทโยมหันตการวิตังสีสกาโสทิงกโรนตุโนเวรุจัสสหสีเทวะอัสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวะเทวะสุริยานิสิตาพุทธสมานาสเปสัทธาโสทิงกโรนตุโนนาคาตานิปุราคัตตวะเทวามันทวราหกาสโกปุรินทโรเศธโธสัทธาโสทิงกโรนตุโนมหันตาสาภูเทวาชรมาคิสิทาริวะอริทกาจาโรชาจาอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหตัมมาจักจุตาจานเนชากาสุลยรุติลาเทวะเทววาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัทธาโสเดงปโรตุโนสัมมนามหาสัมมนามานุสัมมานุสุตมากิตาปโตสิกาเทวะเทวมโนปโตสิกาอาปิหายโยเทวะเทวาโรหิตวาสิโนปารคามาปารคาสัพเพเทวายาสัสสิโนสัสเสเตสัทธากายาสัทธาโสติงกโรตุโนสุกากรัมภาอารุณาอาคุมเวคสาสหโอภาไพนัปปาโมกขาอาคุมเทวาวิจาคณะสัทธามัตตาภารักขชามิสกายายาสัสสิโนภานายังอาคาปาจุนโนโยทิสาสวัสดิวัสสติทันเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทานาชินานาสัทธาสุติกโรตุโนโลกัทาตุสัสเสสุตัสสะสุเวทสมันตโตเทวาโยปานคานาสัทธาสุติกโรตุโนเคมิยากาทากายาจะโชติมานัมหิทิกาลัมพิตกาลามาเสสาสัทธาโสติงกโรตุโนชรัตถาจัตชรัตปัญเยเทวกาสันทกาทโยยักขคันทภกุมพันดาปิสาจาเยมโหระคาเมตติเตจะสัพเพเดสุทิภาสุกโรตุโนตาวติสาจเยเทวายามาเทวามหิติกาตุสิตาจมาเทวานิมานรติโนมลาวาสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวัยสวาพุทธบูชายานิรัตตาสัทธาโสทิกโรตุโนพรหมโนปาริตาชาจเยจะพรหมปุโรหิตมหาพรหมจะสัพเพเทปรมาชานะสันทิโนเมตตาวิหาริโตสันตาสัมโพธาสัปารายนากโรตุโนมหาโสทิงเสกาเสกาปุตุจนะปริตตาภะปมานาพรหมราญาภาสราตถาพุทธบูชายานิรัตทุติยจานสันทิโนเมตตากรุณาสัพพสัตตหิเตสิโอโก ตุโนมหาสันติโสติมาโลกยมายุวังปาริตตสุภารัมมาโนอัปปมาณสุภา
จเยสุภกินนาจะรัมมาโนตติยาชานาสันติโนปาพายาภารันนาโลเกพุทธานาลตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตสุสัทธาสันติกโรตุโนเมหะพลานิพรามานโนจตุตาชานาสันติโนเสขปุถุชนาเสขาสัทธาสุทิงกโรติโมสัมปัตติยานายันติพรามานโนชินสาวกะวิหานามกาสัพเพสัตตาสัพทิงกโรตุโนอาตปานามพรหมาจตุตาชานาสันติโนพรหมวิหาริกาสัพเพสุทิงภาสุงกโรตุโนสุทัสสานามพรหมานุพิรูปาชานะโพธิโนอภูนาคมนากาเมสันติภาสุงกโรตุโนพรหมวิหารสัมปันนาชินภัตติปรายนาพรหมนสุทัสสีนามสัทธาสุทิงกโรตุวาอาการนิทัสจาพัมมโนเศรษฐาสาปปุเนหิจาปายนะภวติเสเนหาสัทธาโสติงกโรตุโรปะมารูปะพรามโนสัพพารูปะวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนทุติยารูปะพรามโนเศรษฐาชานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนตติยารูปะพรามโนเอตาชานาวิราคิโนชินาปฏิรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรตุโนจตุรารูปะพรามโนเอตาชานาวิราคิโนชินาปฏิรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรตุโนเวเทเหปะระโพยานเนชามภูทิเปกุรุมหิจาเทวยากปิสาเจหิสัตถิงวิชาธราไทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัทธาจันตาริกาชาทวิหาไทโยเยสันทาสัทธาโสทิงกโรนตุโนมารเสนวิคาตัสชินาสสุขชายโนเตโชภะเลนมหัตตาสัทธามังคารมาตุโนนานาคุณวิจิตตัสสรูปกายสัสสะตุโนสัพพะเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภะเลนะมหัตตาสัทธามังคารมาตุโนสัพพัญญุตาธิกายะสัทธมกายะสัสสะตุโนตักขาทยโกจารสาปิโกจารเสวะปุริยาเตโชภะเลนะมหัตตาสัพพะมังคารมาตุโนรูปกายะสัทธิตัสสะนิมิตาสัมมาเอสิโนธัมมาสวัตตุโนสัพเพเตวานังสุขตาปฏิเตโชภะเลนะราสัทธามังคารมาตุโนสิตวามนุเสเทเวโมจหิตวาสเทวะเกสังขาริปัจฉันตัสสะนิพุตตาสมัยสิโนมหันเตนะทุภาเลนะสัพพมังคารมาตุโนจตุราสิติสหัสธัมมะขันธัสเตชานวังคัสสะสนันตาปินวโลกุตตรสัจจะสัพพปาปวาเนนะสัพพมังคารมาตุโนนาหโตริยสังฆาสปุญญาเกตาสตาทิโนปาหินสัพพปาปัสสสีลติคันธาริโนมหาเต